ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ฮานอยอะไม่ได้ไปไหนอะตอนนี้ก็ย้ายที่อยู่พอดีได้ที่อยู่ใหม่แถวทะเลสาบตะวันตกก็เลยแบบมาลองดูที่นี่เป็นไงก็เท่าที่เห็นนะฮะห้องไม่ได้ใหญ่มากก็มีห้องนั่งเล่นมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือห้องน้ำนะครับแล้วก็มีห้องครัวมีไมโครเวฟส่วนตู้เย็นก็มีอะไรบ้างไม่มีน้ำต้องซื้อน้ำมาแช่เอาต้องซื้อน้ำมาแช่เองนี่เขามีน้ำขวดให้ห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับอยู่ได้2 คนสบายเลยมีระเบียงด้วยฮะระเบียงเราอยู่ชั้น8ก็เลยน่าจะเห็นเนี่ยนี่อุ้ยข้างดูดิข้างล่างก็เป็นแบบนี้ระวังของตกนะตกลงไปนี่สวยแย่เลยนี่ทะเลสาบอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมอยู่ฝั่งนู้นมันมืดไปหน่อยนะมันมองไม่ค่อยเห็นฮานอยมันหนาวหน่อยนะประมาณ23องศาเท่าที่เห็นโอ้มีเครื่องซักผ้าเยี่ยมแต่ไม่มีที่ตากผ้า ตากตรงไหนล่ะก็ตากข้างนอกน่าจะตรงระเบียงเลยตรงระเบียงเลยโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าข้างนอกมันเป็นซอยเล็กที่ต้องเดินเข้ามาแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมีร้านอาหารค่อนข้างจะเยอะก็เลยโอเคหน่อยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแล้วเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่มันทำทูบเทียนแล้วก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งประมาณ6:10ฟ้าก็สว่างแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมรอบๆนะฮะว่ามันเป็นยังไงก็ประมาณนี้ครับฝั่งนู้นก็คืออย่างเมื่อวานเป็นทะเลสาบหน้าตาก็จะประมาณนี้ไม่รู้มองเห็นไหมอากาศมันค่อนข้างหนาวนะไม่ได้หนาวหรอกมันเย็นไม่ต้องใส่เสื้อคลุมหรอกก็สบายนะแต่ว่ากลางวันตอนเที่ยงก็น่าจะร้อนเลยโบสถ์ที่เดิม จุดศูนย์กลางของฮานอยเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ตอนนี้ก็ประมาณ7:10คือไกด์เขานัดไว้7:10ส่วนไหนก็จะเลทประมาณ10 นาที15 นาทีเดี๋ยวรถกำลังมาแล้วก็อีกประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงแล้วเดี๋ยวรอไกด์มารับที่นี่แต่วันนี้หมอกเยอะมากเลยนะตั้งแต่ผมตื่นขึ้นมาก็เจอหมอกแต่อากาศก็ดีเย็นสบายก็ดูคนไปทำงานไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เรื่องหนึ่งไม่แน่ใจอันนี้มันดื่มได้หรือเปล่าเห็นเขาตั้งอยู่ตรงนี้เพิ่งสังเกตเห็นเขาบอกว่าเป็น drinking water ผมไม่กล้าดื่มนะ แต่ดูไว้เฉยๆไกด์ก็มารับแล้วนะครับก็คือรถเขามาเลทประมาณ20 นาทีหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปตรงหมู่บ้านฟาร์มทูบนะฮะน้องก็คือเป็นไกด์ของเราที่นี่เรียกว่ากวางฟูเกะไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ที่นี่เป็นโรงงานผลิตทูบที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับมีอายุถึง100 ปีแต่ว่าปัจจุบันก็คือให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปเพราะว่าทูบก็มีหลากหลายสีสันส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีสีแดงนะฮะเพราะว่าสีแดงก็เหมือนเป็นธงชาติของเวียดนามสีแดงก็คือได้รับความนิยมแล้วก็มีสีอื่นด้วยเช่นสีเขียวสีเหลืองก็มีก็ใช้มาประดับบ้างส่วนใหญ่คนเวียดนามก็ถือศาสนาพุทธนะฮะแล้วก็มีคล้ายๆกับเต่าด้วยแต่ไม่ใช่เต่านะแต่ก็คล้ายกันก็เลยต้องจุดธูปที่นี่ก็คือแหล่งผลิตธูปนะฮะส่วนไหนเขาจะใช้ทำจากไม้ไผ่แล้วก็เอามาตัดเอามาหลอแล้วก็ใช้แป้งธูปในการเรียกว่าอะไรนะหลอมเข้าไปแล้วก็มาทำสีใช่ที่นี่ห่างจากฮานอยประมาณ30 กิโลเมตรก็คือถ้านั่งรถมาจากตรงโบสถ์นะฮะมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าไกด์คนนี้ก็คือจะตามทุกคนมาถ่ายรูปไม่รอสายตาเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่ผมก็โดนจับไปถ่ายรูปแต่ที่นี่ก็สวยจริงนะฮะแนะนำเลยแนะนำมากับทัวร์ครับผม
จากไม้ไผ่แล้วก็มาเคลือบสีส่วนธูปก็คือจะทำจากมือโดยเฉพาะแต่ไม่ค่อยที่นี่เขาจะไม่ใช้เครื่องทำก็คือจะใช้มือทำก็เลยกลายเป็นสถานที่เรียกว่าอะไรนะมีความอนุรักษ์นิยมก็คือมีหลากหลายสีนะแต่ว่าส่วนไหนก็คือจะเป็นสีแดงซะมากกว่าส่วนตรงนี้ก็นะก็คือจะเป็นคัดแยกไม้ไผ่ก็คือเขาจะมีเครื่องเลยแม้แต่ที่จะเน้นงานฝีมือก็คือจะไม่ใช้เครื่องแต่ก็บางงานชนิดก็คือยังต้องใช้เครื่องในการจัดเรียงไม้ไผ่นะแล้วก็ทำพวกแป้งทูบก็คือว่าเขาจะเอาจากตัวไม้ที่ยังไม่ได้เป็นทูบนะฮะมาจัดเป็นเรียงกันเป็นก้อนเสร็จก็ค่อยเอาไปทำเป็นทูบอีกทีหนึ่งส่วนไม้ไผ่นี่ผมไม่แน่ใจเขานำมาจากไหนนะครับส่วนไหนก็นำมาจากในป่าที่ไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกันคงในภาคเหนือของเวียดนามแน่ๆที่นี่ก็คือโรงทำสีนะครับเหมือนสีที่เอาไปย้อมผ้าเท่าที่ผมสังเกตเห็นแต่ผมไม่ได้ถามรายละเอียดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาจะเน้นเท่าที่เห็นก็เน้นแต่สีแดงแหละก็มีสีแดงที่ผมเห็นแต่ยังไม่มีสีเหลืองหรือว่าสีเขียวของทูบที่ตั้งไว้ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการทำสีเขาทำกันยังไงง่ายมากเลยก็เหมือนกับเอาผ้าจุ่มลงไปในสีมันก็เป็นสีแดงแล้วเพราะวันนี้ผมใส่เสื้อขาวมาด้วยไงผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเดินใกล้สักเท่าไหร่กลัวจะโดนเสื้อจะเลอะเสื้อนะครับเพราะว่าไอ้สีที่เขาทำมันเป็นน้ำจุ่มๆสังเกตมีแดงเข้มกับแดงอ่อนเพราะว่าเขาเอามาจัดเรียงทำให้มันดูสวยงามที่นี่ตกแต่งเพื่อให้คนมาถ่ายเดี๋ยวผมจะขยายกล้องไปให้ดูนะอย่าไปโดนนะเดี๋ยวมันเลอะสีแน่นอนอันนี้มันจะเป็นไม้ไผ่มันไม่ใช่ทูบแล้วก็เอามาตัดแล้วก็เอามาทำเป็นข้างบนจะเป็นทำเป็นทูบก็จะใช้รถแบบนี้คล้ายๆกับเป็นรถไถนาอันนี้ยังไม่เคลือบสีเป็นแค่ไม้ไผ่จะมีนักท่องเที่ยวทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะข้างหน้าก็มีกลุ่มหนึ่งมาแล้วแถวนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไม่มีร้านอาหารนะฮะก็คือขายพวกขนมพวกนี้ให้ชิมกัน And after the second step, you remember that's the most important step. ถ้าพูดถึงภาพจำของเวียดนามที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสหลายคนคงนึกถึงที่นี่ค่ะหมู่บ้านทูบกวางฝูเกิลวันนี้ผมจะพาทุกคนออกเดินทางไปดูเบื้องหลังความงามที่ไม่ได้มีดีแค่ถ่ายรูปสวยแต่แฝงไปด้วยจิตวิญญาณและอาชีพที่สืบทอดกันมานับ100 ปีค่ะการเดินทางมาที่นี่ไม่ยากเลยค่ะหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงฮานอยห่างออกไปเพียง30 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนั่งรถชิวๆประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะเริ่มเห็นก้านทูบหลากสีสันถูกวางตากแดดอยู่ตามหน้าบ้านและลานกว้างตลอด2 ข้างทางแล้วค่ะรู้ไหมครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทำอาชีพผลิตทูบมานานกว่า100 ปีแล้วเริ่มต้นจากธุรกิจในแครบครัวเล็กๆจนกลายเป็นอุตสาหกรรมที่หล่อเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านทุกขั้นตอนยังคงความเป็นงานฝีมือตั้งแต่การเหลาไม้ไผ่การย้อมสีแดงมงคลหรือสีชมพูสดใสไปจนถึงการเคลือบผงทูบที่มีกลิ่นหอมจากสมุนไพรและไม้จันหอมซึ่งทูบจากที่นี่ถูกส่งออกไปขายทั่วเวียดนามและไปไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินคือลานตากทูบค่ะชาวบ้านที่นี่เขารู้ใจนักท่องเที่ยวจะมีการจัดเรียงมัดทูบให้เป็นรูปทรงต่างๆทั้งรูปดาวรูปแผนที่หรือดอกไม้ยักษ์เมื่อมองจากมุมสูงมันเหมือนกับพรมสีแดงผืนใหญ่ที่ปูทับพื้นดินเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆค่ะสำหรับใครที่จะมาแนะนำให้มาช่วงเช้าในวันที่แดดดีนะคะเพราะนั่นคือเวลาที่ชาวบ้านจะนำธูปออกมาตากแดดและสีของธูปจะสวยที่สุดเมื่อโดนแสงอาทิตย์
ที่สำคัญอย่าลืมอุดหนุนสินค้าท้องถิ่น หรือจ่ายค่าเข้าชมเล็กน้อย เพื่อเป็นการสนับสนุนชุมชนให้รักษาประเพณีสวยๆแบบนี้สืบต่อไปค่ะ กวางฝูเก่าไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่บอกเล่าเรื่องราวความเชื่อและความขยันของคนเวียดนาม ใครมีแพลนมาฮานอยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ จุดนี้ก็คือไกด์จะให้เราสาธิตวิธีการทำทูบนะก็คือเอาแป้งของทูบไปเกาะตรงไม้ไผ่ก็คือโชว์ให้เราว่าจริงๆแล้วทูบทำยังไงสมัยก่อนใช้มือนะแต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นเครื่องเพราะมันเร็วดี ถ้าใช้มือนี่มันจะใช้เวลานานด้วยแล้วก็ต้องใช้แรงงานเยอะ ถ้าใช้เครื่องแบบนี้คือแป๊บเดียวเสร็จเลยแต่ว่าใส่ได้ทีละอันคิดดูสิถ้าวันหนึ่งต้องผลิตทูบเป็นพันอันน่ะแล้วก็ต้องทำ1,000 อันก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะเครื่องนี้เท่าที่เห็นก็มีแค่เครื่องเดียวส่วนไอ้แป้งที่เขาใช้มันจะมีแป้งหลากหลายกลิ่นนะส่วนไหนจะทำจากดอกไม้ก็คือมีกลิ่นมะลิกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วก็มีกลิ่นต่างๆส่วนไหนจะเป็นกลิ่นของดอกไม้ซะมากกว่าแล้วก็เวลาเราทำทูบเสร็จทูบมันจะเปียกๆชื้นๆนะมันไม่ได้แบบแข็งเลยเอาออกมานี่หักได้ง่ายเลยต่อไปก็คือเอามาล้อมสีนะอย่างพวกเราใส่เสื้อสีขาวนะโคตรกลัวมันสีมันกระเด็นโดนเสื้อ ถ้าโดนเสื้อนี่ล้างไม่ออกเลยนะทำเสร็จก็วางไว้ตรงนั้นนะเท่าที่สังเกตบ้านแต่ละหลังค่อนข้างจะใหม่เอี่ยมเหมือนกับที่นี่เขาเพิ่งสร้างไม่กี่สิบปีนะฮะส่วนใหญ่ก็ทำจากปูนบ้านปูนนี่มีเยอะมากแล้วที่นี่มันดูสะอาดเรียบส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นโรงงานอย่างที่ว่าทำพวกไม้ไผ่แล้วก็พวกทูบแล้วก็มีออกแนวสไตล์เก่าแก่ชอบบ้านสไตล์แบบนี้ด้วยเก่ามาก แต่มันก็ดูเก๋ดีนะส่วนพวกนี้จะเป็นแบบใหม่หมดเนี่ยแบบนี้เจ๋งว่ะบ้านแบบนี้เป็ด เป็ดเว้ยอันนี้ก็ประตูหน้าบ้านมันดูสวยเราถ่ายไว้อู้สุดสถานที่ต่อไปก็คือไกด์พาเราไปตรงคาเฟ่รถไฟเป็นยอดนิยมของนักท่องเที่ยวมานั่งดื่มดูรถไฟแล่นผ่านคล้ายๆกับตลาดร่มหบแต่ที่นี่จะนักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นร้านขายกาแฟเรามาทานมื้อเที่ยงที่นี่นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นมากินเฝอแล้วก็กินบั๋นหมี่ที่นี่ปกติผมเคยมาที่นี่2 ครั้งนะส่วนใหญ่ก็มานั่งแค่ดื่มกาแฟมาดูรถไฟแล่นผ่านก็ไปแต่ก็รู้สึกหวาดเสียวนะท่านนั่งอยู่ข้างล่างที่นี่ก็คือคนจะเน้นถ่ายรูปซะมากกว่านะก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ร้านต่างๆช่วยสอดส่องว่ารถไฟมาเมื่อไหร่ถ้ารถไฟมาทุกคนก็ต้องหลบรถไฟเท่าที่ผมได้สัมผัสมันค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะฮะถ้าเทียบกับตลาดร่มหบที่นั่นจะช้าคือรถไฟถ้ามีคนยืนอยู่บนรางเขาจะไม่จอดให้นะเขาคือจะไปเลย ค่อนข้างจะอันตรายนะอย่างรัฐบาลเขาแบบอยากจะยกเลิกที่นี่ไม่ให้เปิดเป็นคาเฟ่สุดท้ายนักท่องเที่ยวเขาชอบไงก็เลยชะลอไปก่อนดูว่าจะมียังไงต่อไปอาหารที่นี่ผมรับประทานไม่ค่อยที่จะอร่อยสักเท่าไหร่นะครับก็อย่างผมไม่ได้กินเฝอนะผมดูผิดจริงๆผมกินบุญฉะก็คือเป็นเนื้อย่างแล้วก็ใส่ในซุปค่อนข้างหวานบุญฉะเป็นอาหารต้นตำรับจากฮานอยแต่ว่าถ้าใครไปแถบอื่นอย่างเช่นโฮจิมินห์ก็จะเห็นนะผมกินครั้งแรกผมจำได้ผมกินที่โฮจิมินห์ผมชอบกินเนื้อหมูเขามากเลยรสชาติเหมือนหมูปิ้งบ้านเราอร่อยส่วนบั๋นหมี่นี่ค่อนข้างจะจืดนะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่
ไม่เคยอร่อยอาหารผมไม่ได้เลือกนะส่วนใหญ่ไกด์เขาเป็นคนเลือกเป็นอาหารพื้นเมืองของเวียดนามเขาเรานั่งรอที่นี่เกือบ30 นาทีมั้งประมาณ40 นาทีเหมือนได้ข่าวว่าทางการรถไฟเขาจะลดจำนวนรถไฟลงนะฮะที่จะผ่านที่นี่ตอนแรกเขาคิดว่าจะยกเลิกสุดท้ายเพราะนักท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยไม่ได้ยกเลิกแต่ว่าจำกัดจำนวนรถไฟที่จะมาทุกคนมาก็คือมันดูรถไฟแล้วก็มันดื่มกาแฟกันนี่ดูจากขบวนรถไฟนี่ดูภายในก็คือจะเป็นรถไฟขนผู้โดยสารนะฮะเหมือนกับคันที่ผมนั่งมาจากไฮฟงครั้งแรกที่ผมก่อนหน้านั้นผมมาเวียดนามก็คือมาจากไฮฟงก็คือนั่งเครื่องบินมาลงที่นั่นเสร็จก็นั่งรถไฟเข้าเมืองฮานอยก็คือเป็นขบวนเดียวกันผมสังเกตภายในมันคล้ายๆกันก็คือน่าจะใช่สังเกตด้านบนของรถไฟก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้นะครับส่วนใหญ่ก็นั่งชิลๆดีกันเหมาะกับนั่งตอนกลางคืนนะฮะกลางวันนี่แดดร้อนก็เลยไม่มีคนขึ้นไปนั่งข้างบนแต่ถ้าใครมีโอกาสมาเวียดนามก็แนะนำลองมานั่งรถไฟดูนะถ้ามาจากเมืองอื่นนะครับต่อไปก็คือไกด์จะพามาที่วรรณกรรมวิหารนะครับที่นี่ก็คือเป็นมหาลัยแห่งแรกของฮานอยสร้างตั้งแต่สมัยหลายพันปีที่แล้วนะครับปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็คือเน้นถ่ายรูปนะส่วนประวัตินี่เดี๋ยวรอให้ไกด์เล่าให้ฟังที่นี่เข้าไปต้องซื้อบัตรนะครับผมไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ไกด์เป็นคนซื้อให้ที่นี่จะเน้นความเก่าแก่เน้นเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็สถานที่ว่าข้างในมาเป็นยังไงแต่ได้อิทธิพลมาจากประเทศจีนชัวร์เพราะว่าสร้างจากขงจื้อสมัยนั้นก็มีการกล่าวถึงค่อนข้างจะเยอะความเชื่อเรื่องคนจีนด้วยสามารถที่จะดูได้ข้างในได้ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงฮานอยมีโอเอซิสแห่งความสงบที่หลบซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงอิฐเก่าแก่ที่นี่คือวันเหมียวหรือวิหารวรรณกรรมสถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเวียดนามและเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรู้ที่ยืนหยัดมานานกว่า900 ปีค่ะย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1070ในรัชสมัยของจักรพรรดิลีแถนตงวิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับขงจื้อปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และอีก6 ปีต่อมาที่นี่ก็ได้กลายเป็นที่ตั้งของก๊วกตือ3มหาวิทยาลัยแห่งชาติที่ใช้สำหรับบ่มเพาะเหล่าขุนนางและนักปราชญ์เพื่อมารับใช้แผ่นดินค่ะเดินผ่านประตูเข้ามาเราจะพบกับคเววันกักหอกลางที่ปรากฏอยู่บนธนบัตรของเวียดนามครับสถาปัตยกรรมไม้สีแดงสดใสที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่นี้คือจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งการเรียนรู้กับธรรมชาติที่ลงตัวที่สุดแต่สิ่งที่ถือเป็นหัวใจและมรดกโลกจากยูเนสโกของที่นี่คือแผ่นจารึกบนหลังเต่าจำนวน82แผ่นครับบนนี้จารึกรายชื่อของผู้ที่สอบผ่านจองหวนในสมัยโบราณเอาไว้สำหรับชาวเวียดนามเต่าคือสัญลักษณ์ของความอายุยืนและความกตัญญูส่วนแผ่นจารึกคือเครื่องเตือนใจว่าความรู้คือรากฐานอันยั่งยืนของชาติแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่จิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ที่นี่ยังไม่เคยจางหายไปครับทุกวันนี้เรายังคงเห็นเหล่านักเรียนและนักศึกษามาขอพรในช่วงก่อนสอบหรือมาถ่ายภาพจบการศึกษาในชุดประจำชาติเอาใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลและแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษผู้วางรากฐานการศึกษาผู้นั้นค่ะ
วิหารวรรณกรรมไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรมที่สวยงามเท่านั้นค่ะ แต่มันคือเครื่องยืนยันว่าชาวเวียดนามให้ความสำคัญกับการศึกษามาทุกยุคทุกสมัย หากใครได้มาเยือนฮานอย การมาเดินซึมซับความเงียบสงบที่นี่ จะทำให้คุณเข้าใจหัวใจของคนเวียดนามได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จุดนี้นะครับก็คือปรากฏในธนบัตร 10,000 ดองหรือว่า 100,000 ดองจำไม่ได้ละก็คือจะมีสถานที่ตรงนี้ ที่นี่สวยมากเลยครับเหมาะกับที่จะมาถ่ายรูป ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นแผ่นจารึกบนหลังเต่านะฮะคนที่สอบผ่านจงเหยียนตามที่ไกด์เล่าให้ฟัง มีทั้งหมด 82 แผ่น แต่ว่ารายละเอียดอักษรนี้จะเขียนเป็นภาษาจีนโบราณนะฮะก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาปฏิวัติภาษาให้เป็นภาษาที่ใช้เหมือนกับตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนสมัยก่อนเขาจะใช้ตัวอักษรภาษาจีนเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนสมัยนั้นหลายพันปีที่แล้วที่นี่ก็ขึ้นถูกบันทึกในยูเนสโกด้วยนะฮะไอ้ตรงที่เต่าแล้วก็ไกด์ก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมเวลาก้าวผ่านประตูต้องทำให้มันแผ่นดินสูงขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเข้าไปในประตูใช่ไหมเราต้องก้มหัวเพื่อดูพื้นเพื่อให้ระวังเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ข้างในคือจักรพรรดิก็คืออยากให้เราก้มหัวห้ามมองหน้าอะไรแบบนั้นก็คือทำให้มันเดินลำบากเดินสูงขึ้นตามที่ไกด์เล่าให้ฟังส่วนที่นี่ก็คือไว้จัดพิธีกรรมนะฮะของสมัยนั้นที่คนที่มาสอบผ่านก็คือจัดกิจกรรมที่นี่แต่กิจกรรมอะไรผมไม่ทราบนะส่วนไหนก็คือแล้วก็จะมีนักศึกษาก่อนที่จะสอบเขาคือจะมาขอพรจากคนที่มีตำแหน่งสูงเรียกว่าคนที่เป็นขุนนางจะมีลุงคนหนึ่งอยู่ข้างในที่จะเขียนตัวอักษรภาษาจีนนะฮะเป็นคำอวยพรสมัยนั้นเขาก็ใช้ตัวอักษรจีนนะก็คือจะเขียนเป็นภาษาจีนเลยเป็นคำอวยพรแค่ตัวเดียวให้เราเลือกจะเอาตัวไหนก็คือมีค่าใช้จ่ายนะฮะก็100,000 ดองask any word you can come into check. Oh teacher, I want to write word. นี่ก็คือจะเป็นรูปปั้นของจักรพรรดิแล้วก็คงจื้อของสมัยก่อนเพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้ที่นี่จะเน้นสีแดงนะที่นี่มีจักรพรรดิหลายองค์นะฮะผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นใครพวกผมตอนไกด์เล่าให้ฟังผมไม่ได้ตั้งใจฟังส่วนใหญ่ลูกทัวร์ก็ไม่มีใครตั้งใจฟังส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นถ่ายรูปอย่างเดียวที่เห็นอยู่คือไม่ใช่เทพเจ้านะแล้วก็จะเอาส้มเหมือนกับไหว้พระจีนอะไรแบบนั้นจุดธูปที่นี่คล้ายกับเป็นพระราชวังตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นพระราชวังแต่ก็จริงคือเป็นวิหารวรรณกรรมอันนี้ผมไม่แน่ใจเขาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะเวลาเขาจะเผากระดาษเงินกระดาษทองเขาจะมาเผาที่นี่นะฮะเขาจะไม่เผาข้างถนนหรือเผาที่บ้านนะฮะสังเกตคนจีนนอกประเทศจีนอย่างที่ไทยไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียเขาจะเผาข้างถนนส่วนใหญ่โคมไฟที่นี่จะใช้สัญลักษณ์ต่างๆนะครับผมจำรายละเอียดไม่ได้ละสัญลักษณ์ใช้เพื่ออะไรหลังจากนั้นก็คือเราไกด์พาเราไปเดินชมที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่สวยดีนะฮะบ้านเขาทำจากบ้านไม้คล้ายๆที่บ้านโบราณอะไรแบบนั้นเนี่ยข้างในก็คือตกแต่งได้แบบสไตล์แบบโบราณความสวยงามพร้อมกับเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะไรแบบนั้นตกแต่งตอนแรกเข้าใจว่าที่นี่เป็นแหล่งขายกิฟต์ช็อปเหมือนที่อื่นนะฮะแต่ที่นี่ไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเล่าเรื่องประวัติศาสตร์มีการทำไม้สักเล่าเรื่องสมัยนั้นเวลาไปสอบทำอะไรบ้างถ้าถ่ายรูปมาจากข้างบนก็ดูสวยดีนะครับที่นี่เป็นมุมที่สวยมากถ้ามองจากข้างบนไปข้างล่างคล้ายๆกับวัดที่ญี่ปุ่นนะเขาจะเน้นใช้ไม้กันแต่ว่าข้างในมันจะโล่งนะครับจะไม่ค่อยเห็นอะไรก็มักจะเอารูปปั้นวางไว้ข้างในเพื่อให้คนจุดธูปไหว้กันหลังจากนั้นไกด์ก็พาเราไปที่อีกที่หนึ่งตรงทะเลใกล้ๆกับโรงแรมที่ผมพักอยู่
ทะเลสาบตะวันตกเขาเรียกว่าเทโฮหรือเทโซ จริงที่นี่ก็คือจะเป็นหอคอยผมเคยเดินผ่านที่นี่ครั้งหนึ่งตอนกลางคืนที่เขาปิดละตอนแรกก็ไม่เข้าใจคืออะไรแต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปชมก็คือจะเป็นที่นี่น่าจะเข้าฟรีแหละเพราะว่าข้างในไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ชมสักเท่าไหร่ก็คือจะมีหอคอยเป็นจุดเด่นแล้วก็มีพวกลายลักษณ์อักษรที่เป็นภาษาทิเบตแล้วก็มีศาลเจ้าแค่นี้ครับ ประวัติผมไม่ทราบครับพวกผมไม่ได้ฟังที่นี่สังเกตนะฮะพวกวัดพวกที่สถานที่โบราณมักจะใช้เป็นตัวภาษาจีนผมก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะเป็นภาษาโบราณนี่เป็นอักษรภาษาทิเบตครับแล้วก็จะมีหอคอยอยู่ตรงกลางเรื่องประวัตินี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนไหนข้างในรูปปั้นจะเป็นเทพเจ้าซะส่วนใหญ่กลิ่นทูตค่อนข้างจะแรงนะที่นี่หลังจากนั้นผมก็เดินชมเดินถ่ายรูปเสร็จก็ขอตัวกลับก่อนนะฮะ เพราะเหนื่อยมากเลยทัวร์นี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะถ้าใครจะมาเที่ยวฮานอยก็แนะนำทัวร์ที่จะไปทู่จำชื่อไม่ได้ละตอนต้นของคลิปไอ้ทู่ฟาร์มนั่นเนี่ยที่นั่นคุ้มที่สุดละแนะนำให้ไปที่นั่นที่อื่นก็สามารถที่จะไปเที่ยวเองได้นะครับ